หัวข้อตื่นนอนนะคะ morning good morning morning good morning good morning sweetie หรือจะพูดว่า good morning sweetie ก็ได้นะคะถ้าเป็นแบบ British หน่อยจะเน้นตัว T ก็จะเป็น good morning sweetie ถ้าเป็นอเมริกันนิดนึงจะออกเสียงเป็นดอเด็กนะคะก็เป็น good morning sweetie นะคะสวัสดีตอนเช้าค่ะสามารถใช้ประโยคไหนก็ได้นะคะสลับกันใช้ได้เลย wake up wake up wakey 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 wakeyตื่นได้แล้วค่ะสำหรับตัว wakey wakey นะคะจะเป็นเอาไว้พูดกับลูกเด็กๆอย่างเงี้ยได้นะคะแต่แบบเราผู้ใหญ่อย่างเงี้ยจะไม่ค่อยใช้กันแล้วนะคะแต่ก็สามารถเอาไว้ใช้พูดกับลูกๆได้เลยนะคะ time to wake up time to wake up ได้เวลาตื่นแล้วค่ะ it's time to wake up rise and shine it's time to wake upRise and shine ได้เวลาตื่นรับวันใหม่แล้วค่ะสำหรับ Rise and shine นะคะเราเอามาเติมต่อจากประโยค It's time to wake up นะคะทำให้เพิ่มสีสันในประโยคมากขึ้นนะคะหรือถ้าเราจะพูดให้สั้นลงก็พูดแค่ว่า It's time to wake up ได้เลยนะคะ Wake up sleepy head Wake up sleepy head ตื่นได้แล้วค่ะเด็กขี้เซาสำหรับคำว่า sleepy head นะคะก็จะมีความหมายที่แปลว่าเด็กขี้เซาเด็กที่แบบนอนตื่นสายอะไรประมาณนี้นะคะส่วนคำว่า wake up นะถ้าเราพูดเร็วๆเนี่ยแบบที่ไม่ออกเสียงนะคะมันก็จะอ่านออกเสียงว่า wake up นะคะได้เหมือนกันหรือถ้าเราจะพูดให้ชัดขึ้นนะคะเราก็พูดว่า wake up นะคะได้เลยค่ะ did you sleep well?Did you sleep well? Did you have a nice sleep? Did you have a nice sleep? ลูกหลับสบายไหมคะ คำตอบนะคะ Yes, I did. Yes, I did. ใช่หนูหลับสบาย How did you sleep? How did you sleep? How was your sleep? How was your sleep? เมื่อคืนหลับเป็นยังไงบ้างคะ It was okay.It was good. It was okay. It was good. หลับสบายดีค่ะ หลับสบายดีครับ. I had a nightmare last night. I had a nightmare last night. เมื่อคืนหนูฝันร้าย. Did you dream last night? Did you dream last night? เมื่อคืนลูกฝันไหมคะ? Did you have a good dream? Did you have a good dream? เมื่อคืนลูกฝันดีไหมคะคำตอบนะคะ I had a good dream last night I had a good dream last night หนูฝันดี Last night I had a bad dream Last night I had a bad dream หนูฝันร้ายเมื่อคืนค่ะใช้แทน I had a nightmare last night ได้เลยนะคะ Get up Get up Time to get up Time to get upลุกได้แล้วค่ะได้เวลาลุกแล้วค่ะ You're up early today You're up early today วันนี้ลูกตื่นเช้านะคะ You're an early bird You're an early bird ลูกเป็นคนตื่นเช้า early bird นะคะเป็นสแลงนะคะแปลว่าคนที่ตื่นเช้านะคะก็สามารถเอามาใช้แต่งประโยคได้เลยว่า You're an early bird You're up late todayYou're up late today. You slept in late today. You slept in late today. วันนี้ลูกตื่นสายนะคะ You've slept a long time. You slept a long time. ลูกนอนนานมากเลยค่ะวันนี้